อืมเอิ่มเขียวชมพูทั้งเพลงตาเองค่ะจะฟัง คนมองอร่อยมากเลย เกี่ยวไหนวิแป๊บนึงนะขอช้าบอกอะอะไรเอิ่มแป๊บนึงนะถึงไหนแล้วเนี่ยโหพ่อมาเนี่ยเขาลืมแป๊บมีคนมาเยือนอย่าสบสายตาใครพระพำพันอยู่ตรงนี้นะแบบนึงอยู่กับสิ่งของมากมายก็ไม่เลวร้ายหรอกนะหากอยากรู้เรื่องราวก็หาจากหนังสือที่เก็บไว้หากจะเป็นออกไปฟังเรื่องแสนกว้างใหญ่จะมีใครทำอะไรฉันหรือเปล่านะความกังวลยิ่งกับตัวขึ้นมาก็อยากจะหาเหตุผลที่ตัวฉันยังอยู่แต่แล้วก็รู้สึกได้นี่คือชีวิตฉันนี่นะแน่ๆโลกอันแสนกว้างใหญ่ไม่ว่าจะเท่าได้เพียงแค่เฝ้าจินตนาการฉันยังเฝ้ารออยู่จนกว่าจะมีแค่สักคนเข้ามาเยือนถึงโลกที่ฉันไม่เคยเจอและมองเอาไปไกลกว่าที่คิดและทันใดนั้นมีเสียงข้าวชมพู่ ชมพู่ติดคอเฮ้ยดีมากเลยมันแบบมันติดอยู่ตรงที่กระพุ้งแก้มใช่ไหมถ้าทีนี้มันก็ออกมาแล้วมันก็ลงไปในคอแล้วมันก็ติดคอ ไฟเป็นไรแล้วเว้ยที่แบบ Amazing มากบนยิ่งไม่ไกล มัน Amazing สิแม่ต้อง Amazing ตัดสินใจให้มัน Amazing ถึงไหนแล้วเนี่ยแม่ปัญหาซ้ำเช็ดเลยไม่เคยจะพูดได้ฉันจะทำยังไงเมื่ออีกฝั่งของประตูนั้นมีผู้มาเยือนอย่าสบสายตาใครคนดองแต่ถ้าคือพ่อแม่ของฉันคำสอนให้ฟังได้มาและบอกให้ฉันจดจำไม่ว่ามีพลังอยู่เช่นนั้นเดินราเข้าหาฉันถึงเป็นเหมือนปีศาจในตำนานก็ไม่แปลกใจที่ใครจะพากันทุกวันก็เข้าใจแต่ไม่อยากจะยอมรับก็เคยมาลองเคาะประตูเธออยู่เห็นคนเดียวที่ลงเข้ามาบอกตามตรงว่าตกใจเขางังไม่พอช่วยบรรยายแน่ๆโลกที่ฉันเคยเฝ้ารออยู่ที่ฉันนอนมาแค่เพียงแค่พัฒนาการแค่สิ่งน่าเข้ามาเปิดประตูจะลงฉันยังไงได้ชมพู่ยังไม่หักคอเลยบอกเลย เอิ่ม ยังไม่จบเลยจะแรปแล้วเนี่ยการดีฉันสะท้านโดยด้วยก็ไม่ยอมลืมตาเรื่องเล่าแค้นไม่ได้ยินมาบ้างหรือไงถ้าฉันเธอสบตามันอาจทำได้เธอก็ได้ฉันว่าไปแต่เธอก็แค่ยิ้มแต่บางทีหน้าก็ได้กลัวใครสักวันร่างกายผมมีอันดับแต่ขึ้นไปฉันใช่อะไรพอจะดีไปด้วยกันถึงพันเลยเสียงสะท้อนกล่องอยู่ในหัวใจเป็นเธอเองที่ช่วยฉันไปพร้อมความสิ่งเรียนที่เล่นดังกังวานปิดแต่งโลกนี้ที่มืออ่อนรู้ไหมฉันอยากขอบคุณเหลือเกินที่คำมาสอนให้รู้ถึงความอะไรคุณค่าของฉันแม้ที่ต้องมีวันที่เดินลงจากนี้เดี๋ยวแล้วพอแล้วยอดมากชมพู่นี่เป็นอักที่แบบ Amazing มากจริงๆฟ้ามันยังติดคออยู่เลย อุ้ยอารมณ์ร้องพลานให้เสื้อกลุ่มดีกว่ามาคิวจะได้ไปใช้สภาพปีบเอสระอย่างเช่นเคยจบแล้วครับกรรมจบแล้ว
จบแล้ว เอาบ้างไหมฟ้า เอาบ้างไหม เรายิง แล้วนี่เองโหลดได้ยังเนี่ย ยัง กิบปุริสู้ตาย ฮะ เป็นไรนุ่น ไอ้เขียวอยู่ อ๋อเดี๋ยวเอาไปเล กำ ย ลังดู ฮอริเกอร์ สติกเกอร์พี่กิฟต์ เราเก็บตังค์กัน เก็บตังค์ สติ๊กเกอร์อะไรถ้าเองจะทำอยากทำอันเดอร์เทล ยูทำเองสิครับยู ยูทำแล้วเอามาให้เรา นบไม่ มังจะวาดได้ไงล่ะโปรแกรมอัดคลิปไม่ยังโหลดไม่ได้เลยเป็นคอมแม่งเป็นแมวอะไรไม่รู้ คอมแม่งแมวมาก ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เขาความกระตุก มัง เพลง The Bee อะไรก็ทำไม่ได้เลยจะฟ้าปา เพล ก งชม อันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อะไรตั้งนานไว้ เขาก็ไม่รู้ ทำไมเสียงเองเบาจังนุ่น ทางไลน์ให้เปลี่ยน อร่อย หาเพลงร้องต่อดีกว่า เราจะมาแบบอลึกฮะเละอะไรเนี่ยฮารี่อิสมีมาริโอ นะ อร่อย เอ้า จะร้องเพลงอะไรเดียวฟ้า อันเดอร์เทลสิเองอะเห็นเองชอบร้องนี่ จัดเมนต์หนึ่งขอเคี้ยวให้หมดก่อน ขอเคี้ยวให้หมดก่อน หมดยังเนี่ย เคี้ยวแองอร่อยอร่อยอร่อยมาก ไม่เพลงเพิ่งไปสิเพลง ขอ เพลงไม่ยอมรอ ไม่นี่จะเข้าปากเขาอยู่แล้วเนี่ย
จะทำยังไงให้มันเปิดข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันโอเคเพลงมาตอนเธอสู่อันเดอร์เก้าที่รู้จักมันดีวิญญาณบ้าเข้ามาถึงอยู่กับเธอฉันไปเธอเดินสบายพวกเขาไม่ใช่ศัตรูตลอดเวลาความมุ่งมันเป็นได้เหมือนกับคำแนะนำเมื่อที่ริจิโนไซก็แล้วแต่เธอแต่ผลลัพธ์มันกลับมาคืนเธอจะตอบฉันได้แล้วฉันนี้จะอยู่ภายในเพียงแม้อีเดสตาร์อินเธอก็ไม่ทันหายไปUnderstand for my and number that is a lie and it's in your real fake มาสิมีมา love มีมา love มีมา love ในใจเธออยู่ความปานีในเสียงเธอทำลายล้างเพลงมันดังเกินไปแล้วคนกันเธอเคยซื่อใจกับตัวเองป่าเพราะฉันรู้ฉันเห็นมันจากข้างใน Be my love Be my love Be my love ในใจเธอคำตัดสินเป็นของฉันโอ้โหครั้งแรกในชีวิตที่อ่านที่ร้องท่อนนี้ทัน As do snow แต่ความโหดร้ายของเธอมันตัดออกไม่ได้แต่เธอรู้ไม่อยากโดนเด็ดอ่อนดอนนั่นควรตัดสินใจให้ดีไม่แค่ฆ่าสกอร์เลนโกไว้ชีวิตพวกมันพิจารณาสองครั้งก่อนที่จะฆ่ามันหรือเธอจะลบมันด้วยเรื่องแค่ชามนั่นเองจริงมันเป็นได้แค่นั้นตลอดฉันมีฉันอยู่ภายในเธอไม่ใช่เนื้อสัตว์ดินยันเธอก็หายไปแม่เนี้ยเธอไม่ I number that is so lie and it's in your real fake บอกมาสิมีไหมลับมีไหมลับมีไหมลับในใจเธอเหนือความปราณีในตาเธอทำลายล้างทำลายล้างทำลายล้างเยอะได้แล้วนะเนี่ยเอ้า Look inside มีไหมลับมีไหมลับมีไหมลับในใจเธอคำตัดสินเป็นของฉันฉันมีคำถามสำหรับเธอ เธอเคยคิดไหมว่าคนที่แย่ที่สุดจะกลับตัวได้ทุกคนสามารถเป็นคนดีได้ถ้าพวกเขาลองสักครั้งเกือเสียงเข้าไมค์ตัวเองเม้นทำไมแม่เขาได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนมาด้วยล่ะเขาเลยรวมมาจากเสียงเขานี่แหละเพลงอะไรต่อดีเอ็งต้องร้องเพลงสไปเดอร์แลนด์สไปอ่ะไม่เคยเห็นเอ็งร้องเอ็งต้องร้องเลย รู้สึกปวดกรามเลยเขาไม่ร้องเมื่อวานเขาร้องไปแล้ว อุ้ยอุ้ยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงไมค์ช็อตหรือเปล่าไม่โอเคขอย้ายเหลืออีก2 ลูกครึ่งเนี่ยฮะกินไม่หมดเลย
รอ อะไรรอเพลง อ๋อ เพลงตอนแรกมันก็เบาอยู่แล้วมาครั้งนี้ก็ยังเบามาแล้วรอ อะไรเยอะแยะ รอมันขึ้น2468จะถึงเวลาของกันเดย์ฉันจะเริ่มหิวเธอหน้าอะไรดีจะไม่ออกมาเล่นหน่อยอ๋อดาริ่งนี่เป็นวันที่ดีเศร้าซึมทำไมที่รักกันไม่ดูก็แค่ยืนไปเพื่อจบบอดไปแค่เห็นมันเป็นทางให้เพียงแล้ววิญญาณของเธอเป็นของเธอได้รับเชิญมาสบายสายเดอแดนสายเดอแดนคลิปรักได้แล้วช่วยปรบมือขึ้นแทนปรบมือขึ้นแทนปรบมือขึ้นแทนที่จะล่อลวงเธอมาสู่สบายเดอแดนสบายเดอแดนสบายเดอแดนเธอเจอกับแทนของเธอไม่มีทางต้านทานมันเย็นในเวลาของโลกมันเย็นในเด็กของก็สะท้อนในตาในดังแค่ในกำมือใครได้ยินหรอกนะเห็นนำยงฟังชันมาสดีๆได้เอาเชื่อที่เราไปแค่ตั้งแต่มันนั้นสิพัฒนาการในสบายเดอแดนสบายเดอแดนสบายเดอแดนดูในเข้าใจของเธอไม่มีทางชนะเดี๋ยวฉันแย่งของเธออยู่ในมือฉันละอ่าอ่าอ่าดึกความเลิกกันดีอ่าอ่าความต้องการฉันดูดีอ่าอ่าดูจะไปดีอ่าอ่าอ่าแล้วมันได้มาฟรีๆด้วยความโลภกันนี้อ่าอ่าด้วยความต้องการฉันดูดีไปเธอไปดีแต่ไม่ได้มาฟรีๆโอ้โหเสียงเราบอกกับชมพู่เธอจะเชิญมาสื่องานสปายเดอะแดนสปายเดอะแดนสปายเดอะแดนขยันกายดาวช่วยปรบมือขึ้นแทนปรบมือขึ้นแทนสปายเดอะแดนสปายเดอะแดนสปายเดอะแดนด้วยในหัวใจของเธอไม่มีทางต้านทานความเงินเบียดเสนอของโรมันเพื่อนเธอในงานสปายเดอะแดนสปายเดอะแดนสปายเดอะแดนขยันกายดาวช่วยปรบมือขึ้นแทนปรบมือขึ้นแทนปรบมือขึ้นแทนจะละลวงเธอมาสู่สปายเดอะแดนสปายเดอะแดน ตายแต่ดันไปใช้ให้ของเธอไม่มีทางต้านทานแต่ฉันเลี้ยงเธออยู่ในมือฉันแล้วแฮแฮเฮ้ยแหนตัวเองนี่แหละแปลกๆอร่อยอ่ามันดีเพลงต่อจบแล้วเหรออ่ะจบเร็วไปโคตรไวเอ็งจะร้องเพลงอะไรร้องเพลง คิดแป๊บเอ็งจะลงเพลงอะไรต่อในชแนลเองอะ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเอาดนโกดีกว่าโอเคใครมาบ้านกูอีกแล้วใจมา ไม่รู้มาแม่งตลอดเลยเนี่ย ช่างมันลูกน้องพ่อไปมันไปเราไม่ เปิด ส เข้าน ใจ ไปปล่อยมันไป ร้องเพลงกันดิ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนฉันไม่เป็นได้พูดออกไปให้เธอสบายใจแต่จริงๆไม่อยากนั่งให้เมย์เธอไปใกล้โอ้ชิบหายเราจะไปเดี๋ยวนี้รอและไม่คิดที่จะเลี้ยวเรามานองหน้ากันทำได้แค่ยืนมองเธอโดยไม่พูดจาเธอเดินขึ้นไปบนทางเส้นสุดท้ายดิฉันไปอยู่เพียงผู้เดียวเธอเดินไปไม่มีอย่างอื่นมาแต่ฉันที่ เสียงหาย จะขยับไปเลยนะเธอน่าก็เอาต้นฉบับมันดีกว่า เอ้า อันนี้เราร้องไม่ได้ งง
อังกฤษก็ได้ ฉบับแล้วก็ร้องมั่วเหมือนกันต้องอันนี้เว้ยรอแป๊บโอ้ฟักโอ้กระตุกเพิ่งกันเอาไว้โอ้แล้วเพลงอะไรอันที่ในอย่าไปเลยนะให้คดีนี้ทนกันเอาไว้จิตใจบอกมากมายอย่าไปเลยโอ้ my gosh เป็นไร มันอยู่ในฟังยากแต่พอดีพอจริงๆบอกตรงเราเพิ่งร้องวันนี้เนื้อเพลงไปไหนแล้วเอ้าทางนั้น เพิ่งร้องเป็นเมื่อเช้านี่เองเนื้อเพลงไปไหนแล้ว ไม่รู้ นกนี่ไงโอ้โหอยู่ด้านบนตอนนี้เลื่อนไปด้านล่างเลยมาละใจมาเรามาแรปกันเถอะโอเค แต่ก่อนอื่นต้องกินชมพู่ก่อนแม้ว่าตัวฉันไม่ได้เอื้อนถึงคำใดๆแต่ที่มันยึดไม่ทิ้งเอาไปโอ้ my god แต่ว่าไม่ว่าอะไรพักในหน้ามองขึ้นไปเธอเพราะเป็นอยู่แสนไกลไม่มีแม่ที่จะหยุดเดินเดียวหันนั่งมาไปสุดท้ายเธอกำลังจะไปฉันเวทนี้หัวพังหัวใจละพอดูทีวิ่งตามไปไม่ยังแต่ไม่มีเท่านั้นสายเกินไปห้ามนั้นต่อไว้ทำหัวใจจะพูดเหลือเกินอย่าไปจากฉันเลยไกลแล้วไปไกลจนกันถึงความไปฉันไว้ตรงนี้ลำพังไกลจะมองอยู่ทัดเดินบนหายตาตีกำลังพังทลายลงไปห้ามนั้นต่อไว้ถ้าหัวใจอยากจะพูดเหลือเกินอย่าไปจากฉันเลยลำโพงปั๊บ ไอ้ตรงนี้แหละเขาลองไม่ได้เขาจะรัวการไอ้ปอกงานเทศกาลจบลงเรียนมันทุกครั้งไอ้บ้าไม่ว่าเมื่อเธอทำขึ้นเว้นแต่ฉันทุกวันแต่ว่าในคืนนี้มันมองไปที่เธอแล้วก็ตกลงอยู่วันฉันแค่ดันตึงหัวใจฉันเป็นเหลือเกินนกเพียงกันเวลาที่เดินและผ่านไปได้โปรดพาฉันไปด้วยทีแม้ว่าเธอนั้นจะมืดไม่นั่นไม่ห้องไม่น่าเป็นไรทั้งคือพอสถานนู้นกับงานที่พันยาวขึ้นไปเป็นของฉันเพียงผู้เดียวไกลออกไปไกลจนกันถึงว่าไปฉันไม่ต้องมีลำพังวันมาอีกครั้งเมื่อราตรีบดบังพระแสงตะวันนับเลื่อนหายไปห้ามนั้นจะไว้เจอใจจะพูดเหลือเกินอย่าไปจากฉันเลยแม่เจอใจจะพูดนะอย่าไปจากฉันเลย ถ้ามาแม่เป็นไรแม่เองอะ แม่เขาเซลเขา ร้องต่อให้แม่เซลต่อเร็ว จบแล้ว ไม่ร้องต่อเร็วร้องเพลงต่อไปเราไม่ร้อง เพลงอะไรอ่ะเองไม่ร้องเขาร้องให้เองฟัง เสียงเรามันก็ไม่ต่างกัน มันนี้ดีกว่าแป๊บนึงจะให้หมด
นี่2 ลูกยังไม่หมดเลยเนี่ยรู้สึกอร่อยมากน้องแม่งไปซื้อข้าวไม่บอกช่างนี่โอเคมาเดี๋ยววะอ๋ออันนี้ต้องนี่ no วัด ให้ห เด นู อะ หาเลือกเพลงก่อน กระต่ายหน้าตาใสมาก หาลูกอื่นเอฟลูกนี้ละกัน โหลดได้ยังเนี่ย ฮะ ตาย อย่าง ทำคลิปบอกว่าให้ท่านผู้ชมมาตอบดีกว่า เหรอ แบบทำคลิปแล้วก็บอกผู้ชมไม่ทำไงเว้บอกหน่อย มาเขาจะลองละ โอเค 1 วิหากว่าเราไม่ต้องยึดสิ่งใดแล้วลบมันจากใจหากทิ้งไปชีวิตนี้จะมีรอยยิ้มได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าอีกครั้งที่ข้างในใจดวงนี้และยังปวดร้าวขอแค่เธออย่าพูดถึงมันเลยรู้จักไหม ไม่ ไม่รู้จักจงไม่รู้จักต่อไปเฮ้ยนานอยู่เหมือนกันนะ หากว่าเราเลือนทุกสิ่งไปลืมทิ้งทุกความทรงจำและหยดน้ำตาจะหล่นหายไปจากชีวิตฉันง่ายขึ้นหรือเปล่ารู้ว่าไม่มีทางสุดท้ายได้เพียงแต่คิดขอแค่เธออย่าให้ฉันเห็นมันเลยเราใกล้กันมาแค่ไหนอยู่ข้างกันมานานเท่าไร1 หัวใจแค่มีไว้ในร่างกายเท่านั้นเองเจ็บเพราะเธอเกลียดเพราะเธอแทบลายสลายจะขอให้เธอโปรดช่วยทำลายฉีกกระเช็ดให้ตายปล่อยให้ฉันหายไปได้ก็คงดีกรีดร้องไปไขว่คว้าไปร้องไห้ออกมาไม่สักเท่าไรแต่เธอก็ยังคงอกกระชับไปอยากขอแค่ให้ช่วยปัดได้ไหมปล่อยเสียทีลมหายใจกับหมดหากว่ามีคนทันทีความปรารถนาได้กลายเป็นจริงตัวฉันคงตะวันขอในสิ่งที่เธอหวังเรื่อยมาก็รู้ว่าไม่มีทางจะเป็นได้จริงอยู่แล้วขอแค่เธออยู่เคียงข้างฉันนานๆรอลิงกลายเป็นรอเรือเพลง ฮะ เพลงอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้จบ ไม่ แล้ว ใช่ เหร ให้ อ ร้อง เมื่อกี้ร้องผิด เอ้า ก็รู้ว่าไม่มีทางจะเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วข้อร้องผิด ต่อให้เธอมอบความรักกับฉันมากมายสักเท่าไร1 หัวใจแค่มีไว้ในร่างกายเท่านั้นเองอย่าฟื้นกันเลยอย่าฟื้นกันเลยความอบอุ่นนั้นอย่าบอกให้กันเลยต่อให้เธอดีกับฉันเท่าไรแต่ฉันไม่เคยเข้าใจมันเลยเจ็บเหลือเกินปวดเหลือเกินให้โปรดเธอสอนให้ฉันด้วยเถิดตัวฉันที่มันไม่เคยรู้อะไรอยากขอให้เธอบอกฉันทีเจ็บเพราะเธอเกลียดเพราะเธอแทบลายสลายขอให้เธอโปรดช่วยทำลายฉีกกระชากให้ตายปล่อยให้ฉันหายไปได้ก็ดี
ไกลเข้าไปไขว่คว้าไปร้องไห้ออกมาเมื่อสักเท่าไรเธอก็ยังคงออกกับฉันได้ไปอยากขอให้เธอช่วยไปได้ไหมปล่อยเสียทีปลายังมีต่อหัวใจเล่นลงไปในร่างกายนี้นั้นมีอยู่จริงอยากพบมันต้องตามหาที่ใดแห่งไหนถึงจะได้เจอรอยยิ้มของใครทำให้เฉลยสักคำตอบนั้นที่เธอพูดมาอยู่ตรงนี้นี่ไงล่ะจบมอง แนนเหมือนกัน เขานี่ไม่เหนื่อยเลย ร้องวอร์มเสียงร้องให้คอแหบจนร้องไม่ได้แต่ก็จะไม่ร้อง เป็นข้ออ้างสักเพลงอะไรดีอะ ไม่รู้ เพลงอะไรให้เองเลือก ให้เขาเลือกเขาจะเลือกอะไรอ่ะ เอาเพลงที่เองชอบร้องชื่อเพลงอะไรไหม ร้องไปแล้วอะ ไอ้ที่เองร้องอะที่มันมีแฟนกับฟิกอยู่อ่ะ อุนาจิฮานาชิอะ เห็นเองชอบร้องอยู่ นั่นเขาเคี้ยวชมพูปั๊บ อร่อย มา แล้วใครจะเป็นแฟนให้เขาล่ะ ไม่เป็นเองสิ ก้น เกี่ยวเลยเด้นี่เธอกำลังที่ไหนฉันอยู่ไม่ไกลจากหน้าต่างนี้แล้วเธอทำอะไรอยู่รอฉันเปล่านะเธอไม่ได้ทำสิ่งใดขอนั่งข้างเธอจะได้ไหมฉันกำลังรีบไปโปรดรอกันหน่อยนะได้เป็นเพื่อนคุยหน่อยได้ไหมจะคุยเรื่องใดให้เธอลองเอ่ยมาบอกเลยทำมันต้องดัดเสียง นี่สต็อปเพลงเอาไว้เพื่อนมาคุยอย่างไงเป็นอะไรที่อีพิกมากอันนะร้องตาที่ กลืนชมพู่ให้หมดกัน1 2 3เธอกำลังอยู่ที่ไหนฉันอยู่ไม่ไกลข้างเธอเสมอถ้าเธอมองอะไรอยู่ฉันเปล่าไม่ได้เธออยู่ตรงนี้ไงแล้วเธอกำลังจะไปไหนฉันเปล่าไม่ได้ไปที่ไหนหรอกนะฉันจะเคียงข้างเธออยู่เสมอตลอดไปและทันได้นั้นฉันก็จ้องและเลี้ยวมองที่เธอเพียงคนเดียวและนับจากนั้นสองเรามักจะอยู่ระหว่างกันเป็นสิ่งที่อีพิกมากเหนื่อยนี่เธอกำลังอยู่ที่ไหนฉันอยู่ไม่ไกลในห้องต่อจากนี้แล้วเธอทำอะไรอยู่รอ
ทางเธอฉันกำลังเขียนจดหมายฉันมาเคียงข้างได้ไหมต้องไปบอกมาเธอแล้วช่วยเป็นเพื่อนคุยหน่อยได้ไหมลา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 และฉันได้นั้นสายตาเธอนั้นจะมองมาที่ตัวฉันและในตอนนั้นเสียงหัวเราะดังพร้อมน้ำตาที่หลั่งริน ฮะจบแล้วเหรอรอมันเป็นฉากที่แซนกำลังสู้คาร์ลฮะเขาไม่เคยดู จะไปแล้วนะฝันยามค่ำคืนที่ฉันนั้นเคยมองเห็นลาแล้วนะถึงวันที่สองเราเคยรวมเคียงลาก่อนนะนั่นแหละจบแล้วเขารู้แล้วจะให้เองเขาจะให้เองร้องอะไร อ๋อเพลงไม่กล้าตอน เห็นอะไรวะ เดี๋ยวว่าเขาไม่รู้ อ๋อรู้แล้ว เองร้องสิ ส่งมาฟ้า ไม่เอาไม่มี เขาจะไปแล้วเนี่ย ไปไหนอ่ะฝนมา ลมแรง อ๋อโอเค เองก็ควรจะปิดคอมนะ ส่งเพลงมา ไม่มี เอ้าเมื่อกี้จะให้ร้อง เขาพูดไปงั้นแหละ ไม่ได้ฟังหรอก เหรอ อืม โอเคเขาไปละ โอเคบาย ปิดคอมด้วยนะ เออ ไปดู บาย ตกลงโอเคก็จบไปแล้วนะคะกับเสียงของเพื่อนคาเรนที่ร้องนะคะ ก็อย่ามาตกใจนะคะ ถ้าเกิดมีคำชื่อที่ไม่รู้จักก็ช่างมันเถอะค่ะ ก็จะเรียกคาเรนว่าอะไรก็ได้ นี่ได้ซีเรียสอะไรนะสำหรับวันนี้คลิปแกล้งเพื่อนพาร์ท 2ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้ว่าไฟล์คาเรนเป็นอะไรก็ช่วยบอกกันหน่อย ไม่ได้บอกรายละเอียดนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะ ไปตัดต่อคลิปก่อน บ๊ายบาย